ใหญ่สักพวกป้าเดี๋ยวแป๊บนึงป้าจะหาให้มันได้นี่ก่อนเพลงมือปิด เดี๋ยวก่อนลองให้มันแบบนี้ก่อนขนมจีนเส้นใหญ่มากเลยตัวคำเป็นเรื่องประตูเล้งเคอรี่ของเรื่องจากเคอรี่ชาไม่รู้เลยจากป้าจ๋าป้าหนีไปเที่ยวน้ำตก ว่าจะแต่ยังไม่รู้ดูก่อน ไปชัวร์ ไม่แน่บอกให้เบย์มาเร็วๆเข้ารอมันอยู่คนเดียวเนี่ยคนผัดกะเพราเนี่ย ครับเขากำลังเดินไปถึง ตอนการซอกกระเทียม วางมีดด้วยดิ มองฟันหน้าเนี่ยรถจักรยานเนี่ย จับเป็นพ่อจับเป็นคาริเบ้รักเอง อ๋อตามสไตล์แบบนั้นเลยใช่ไหม คนโหดชายคนโหด ราดแบบไหนราดแบบขยำหรือราดแบบ หลังร้านเลยกับป้าจ๋า